ดีครับสบายดีพี่น้องเป็นบรรยากาศแข่งเรือของอยู่อ่างเก็บน้ำของราชสีสไลด์จังหวัดศรีสะเกษนะครับผมคือมืดแต่ว่ามันแสงมันบอดนี่เล็กหน่อยได้น้ำเต็มบรรยากาศห้อนสุดๆห้องกับเต็มหนึ่งแล้ววะเริ่มสองฟังอย่าลืมเลยพี่น้องนะฝากกดติดตามให้น้ำนะติดตามกดไลค์กดแชร์น้ำจะเป็นกำลังใจที่ไปทายนะครับบรรยากาศหน่อยดินน้ำการแข่งเรือหวานบนยานดำจ้างมีเล็กหน่อยก็ได้เดี๋ยวพบกับคลิปหน้านะครับเดี๋ยวที่อันนี้ให้เบิ้งใหม่การแข่งเรืออันนี้แค่แซมเปิลนะครับผมอย่าลืมกดติดตามน้ำแน่ตอนนี้เราอยู่จังหวัดอำเภอราชสีสไลด์จังหวัดศรีสะเกษนะครับผมยังเก็บน้ำเพื่อนนี่ละม่วนบักคักอันเห็นเป็นหลังอยู่กลางน้ำนั่นเป็นกระช่างปลานะครับน่าจะเป็นกระช่างปลาและเป็นกระแพงมาเลยครับมาเลยพี่น้องมาแล้วอยู่ใกล้ๆไปแล้วบ๊ายบายครับพบกับคลิปหน้า